terracing room, but I wanna go home. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาตรงแถวเรียบทางด่วนรามอินทราตรงเกษตรนวมินทร์ตรงนี้เองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเดินทางง่ายสะดวกสบายนะคะจากมอเกษตรตรงมาเลี้ยวซ้ายแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วชื่อร้านค่ะไฮโซแซ่บนะคะพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยเขาบอกว่าร้านนี้ค่ะมีเมนูแปลกๆให้คุณผู้ชมได้ทานกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะและวันนี้ค่ะรายการฟู้ดอันซีนนะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะมาทานอาหารที่มาลองทานดูกันนะคะว่าเขาบอกว่ามีการผสมผสานระหว่างอาหารของไทยกับทางตะวันตกด้วยจะแปลกใหม่แค่ไหนค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปดูในร้านเลยดีกว่าค่ะไปด้วยกันเลยค่ะ Maybe surrounded by a million people, I still feel all alone. Just wanna go home. Oh, I miss you, you know. And I've been keeping all the letters that I wrote to you. Each one a line or two. I'm fine, baby, how are you?Well, I would send them, but I know that it's just not enough. My words were cold and flat, and you deserve more than that. ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ภายในร้านแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งบรรยากาศตรงนี้ค่ะโอ้โหถ้าคุณผู้ชมมานะต้องบอกได้เลยค่ะว่าร่มรื่นมากๆด้วยและก็ดิฉันไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวนะคะตอนนี้ยืนอยู่กับเจ้าของร้านค่ะคุณนิดหรือว่าคุณกุลชุลีค่ะยืนอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณนิดนะคะเป็นเจ้าของร้านนี้ค่ะชื่อร้านค่ะก็บอกอยู่แล้วไฮโซแซ่บAnother airplane, another sunny place. I'm lucky, I know, but I wanna go home. I got to go home. Let me go home.ปลาแซลมอนที่ดีต้องมีลักษณะผิวสีส้มสลับกับสีชมพูอ่อนๆมีน้ำมันหล่อเลี้ยงผิวทั่วถึงไม่แห้งปลาแซลมอนจะแบ่งออกเป็นปลาแซลมอนที่เลี้ยงในฟาร์มและปลาแซลมอนที่จับได้เองตามธรรมชาติโดยแหล่งปลาแซลมอนที่สำคัญของโลกมีอยู่2แหล่งใหญ่ๆก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกเรียกว่าแอตแลนติกแซลมอนและแปซิฟิกแซลมอนเชื่อกันว่าปลาทะเลเขตหนาวของมหาสมุทรแอตแลนติกหรือ阿拉สกาของประเทศสหรัฐอเมริกาจะมีโอเมก้า 3 มากกว่าในเขตร้อนโดยเฉพาะปลาแซลมอนจัดว่าเป็นปลาที่มีโอเมก้า 3 สูงกว่าปลาทะเลชนิดอื่นๆซึ่งกรดไขมันหรือโอเมก้า 3 นี้จะประกอบไปด้วยกรด EPA และ DHA มีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างสารเคมีในสมองที่มีชื่อว่าเซโรไทนินซึ่งมีฤทธิ์ต้านอาการซึมเศร้าได้อย่างไม่น่าเชื่อโดยเฉพาะในผู้หญิง
ถ้ากินปลาเดือนละครั้งหรือน้อยกว่านั้นจะมีอาการซึมเศร้าเหงาหงอยสูงกว่าผู้หญิงที่กินปลาทุกๆสัปดาห์นั่นเป็นเพราะกรดไขมันโอเมก้า 3 เป็นปัจจัยหลักในการส่งผลต่ออารมณ์ของผู้หญิงโดยตรงคุณประโยชน์ของโอเมก้า 3 ที่ได้จากปลาแซลมอนคือสามารถลดคอเลสเตอรอลและไขมันที่สะสมตามผนังหลอดเลือดซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดชะลอการปวดบวมของโรคกล้ามเนื้ออักเสบและโรครูมาตอยด์ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังและทำให้ข้อพิการลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่ช่วยลดความดันโลหิตเมื่อรับประทานเป็นประจำกรด DHA จะช่วยพัฒนาสมองสายตาความจำและการเรียนรู้ช่วยระงับอารมณ์ยับยั้งการป่วยและความห่อเหี่ยวทางจิตใจซึ่งมีผลมาจากสมองลดอาการเย็นของมือและเท้าในผู้ป่วยโรคเรนอลการรับประทานปลาแซลมอนจึงมีคุณค่าทางโปรตีนสูงส่วนไขมันและคอเลสเตอรอลนั้นต่ำมากและยังสามารถทดแทนสารอาหารที่ได้จากเนื้อวัวเนื้อหมูและสัตว์อื่นๆนอกจากนี้นักวิจัยชาวออสเตรเลียยืนยันว่าหากรับประทานบ่อยครั้งยังจะช่วยลดน้ำหนักตัวได้อีกด้วยกรอบนะคะคุณผู้ชมคะและเนื้อนุ่มมากๆเลยอร่อยค่ะถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ทานเมนูนี้นะคะผิดหวังมากๆเลยเพราะว่ารสชาติของปลาเนี่ยข้างนอกกรอบนอกนุ่มในข้าวหอมมะลิของเมืองแพร่ทางศูนย์วิจัยข้าวแพร่ได้ร่วมกันพัฒนาข้าวหอมมะลิไทยให้มีความพิเศษและรสชาติดีขึ้นสุดท้ายจึงออกมาเป็นข้าวอโรมาสวีทไลท์เนื่องจากมีความหอมหวานมันนุ่มเนียนและเหนียวในครั้งแรกที่ได้ลิ้มลองข้าวคำหอมถือได้ว่าเป็นข้าวระดับพรีเมียมเป็นข้าวที่ได้รับมาตรฐานโดยตรวจประเมินมาตรฐาน GAP ข้าวโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีภายใต้การกำกับดูแลของกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการแปรรูปข้าวและบรรจุภัณฑ์โดยโรงสีที่ผ่านมาตรฐาน GMP ซึ่งกระบวนการผลิตและแปรรูปข้าวหอมมะลิ105หรือข้าวคำหอมเป็นไปตามมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคและนี่คือความภูมิใจของเกษตรกรไทยในจังหวัดแพร่